มองไปเลยมาครับเอาไปปีนี้ปืนบ่ได้ปุ๊บดูน้ำกันดูได้เนี่ยว่าเป็นยังไงผู้ชายเป็นยังไงอ๋อมันก็ว่ากับรถจะดุนกับเอาวีแล้วนี่นะโมไม่ไปหาเห็ดคือว่าเล่นในกันก็เลยบ้านก็ไปบ้านพูดทำไมวะกูลืมไหนมีคนบอกตายไม่หายเจือกูขึ้นไปเห็นตัวกู